ในศตวรรษที่ 19 ซีกโลกใต้เคยมีสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่งดงามอย่าง Pink and White Terrace หรือธารหินปูนขั้นบันไดสีชมพูและสีขาวสถาปัตยกรรมความร้อนใต้พิภพนี้เริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อราว 5,000 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งยิ่งใหญ่ยิ่งกว่ามหาพีระมิดแห่งอียิปต์แต่แล้วในค่ำคืนของวันที่ 10 มิถุนายน ปี 1886 ภูเขาไฟได้เกิดการปะทุครั้งใหญ่ลบล้างสวรรค์บนดินแห่งนี้และพรากชีวิตผู้คนนับร้อยให้จมหายไปใต้บาดาลโคลนและเท่าทานโลกเชื่อมาตลอดว่าความงดงามนี้ถูกทำลายจนแหลกสลายไปหมดสิ้นแต่หลักฐานจากบันทึกลับและแผนที่โบราณกำลังชี้ให้เห็นว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกนี้อาจรอคอยการถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้งบนผืนแผ่นดินคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้เท่าฐานภูเขาไฟและย้อนรอยไปดูความงดงามแห่งธรรมชาติของ Pink and White Terrace กันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับลึกลงไปในเขต Taupo Volcanic Zone บนเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์มีประติมากรรมทางธรรมชาติหรือฐานหินปูนสีชมพูที่ชนเผ่าพื้นเมืองเรียกขานว่าเตโอตูกาปัวรังงิซึ่งแปลว่าน้ำพุแห่งเมฆหมอกบนฟากฟ้าและเตทราตาหรือหินสักยันต์ซึ่งเป็นฐานหินปูนสีขาวสิ่งก่อสร้างทางธรรมชาตินี้เกิดจากน้ำพุร้อนที่นำพาแร่ธาตุอิ่มตัวพุ่งขึ้นสู่ผิวดินเมื่อปะทะกับอากาศเย็นซิลิก้าซินเตอร์หรือไกเซอร์ไรด์จะตกตะกอนทับถมกันเป็นชั้นๆฐานน้ำพุนี้มุ่งสู่ทะเลสาบโรโตมาฮาน่าฐานสีขาวนั้นแผ่กว้างบริสุทธิ์ผุดพองขณะที่ฐานสีชมพูได้รับเฉดสีจากสารประกอบคอลลอซัลไฟด์ของพลวงและสารหนูรวมถึงมีร่องรอยของสายแร่ทองคำปะปนอยู่ความงดงามนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากยุโรปก่อให้เกิดอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ในยุคแรกเริ่มชนเผ่าย่อยทูฮูรังงิซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าเตอาราวาได้เปลี่ยนหมู่บ้านเตไวโรอาให้กลายเป็นเมืองท่าท่องเที่ยวที่เจริญรุ่งเรืองแอนโทนีทรอลโลบนักเขียนชาวอังกฤษที่ได้ไปเยือนในปี 1874 บันทึกไว้ว่าซิลิก้าของฐานหินปูนสีชมพูมีการตกผลึกที่ไม่สมบูรณ์ทำให้มีสัมผัสที่อ่อนนุ่มและยืดหยุ่นเมื่อเอนหลังพิงผนังอ่างจะได้ความรู้สึกเรียบเนียนไม่ทำให้เกิดรอยฟกช้ำใดๆซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจไม่รู้ลืมแต่ว่าภายใต้ความรื่นรมและการหลั่งไหลเข้ามาของเม็ดเงินตะวันตกความขัดแย้งทางความเชื่อกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆการตักตวงผลประโยชน์จากพื้นที่ฝังศพบรรพบุรุษบนลาดเขาภูเขาไฟทาราวีราสร้างความวิตกให้กับตูโฮโรอาริกิปุโรหิตและนักพยากรณ์ชาวเมารีวัยกว่า 100 ปีเขาเตือนว่าการละเมิดตาปูหรือความศักดิ์สิทธิ์จะนำมาซึ่งการลงทันจากธรรมชาติลางบอกเหตุปรากฏขึ้นในวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 1886 เพียง 11 วันก่อนการระเบิดโซเฟียฮิเนรังงิหรือไกด์โซเฟียมักคุเทศก์หญิงระดับตำนานได้พานักท่องเที่ยวออกล่องเรือในตอนนั้นมีบันทึกจากคำบอกเล่าว่าน้ำในทะเลสาบเกิดการกระเพื่อมไหวรุนแรงล้นและยุบตัวลงอย่างฉับพลันท่ามกลางหมอกหนาทึบพวกเขาพบกับวาคาไวรัวหรือเรือแคนูวิญญาณขนาดยักษ์แล่นฝ่าสายหมอกผู้โดยสารบนเรือสวมชุดใยป่านและประดับขนนกฮูเอียและนกยางสีขาวซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายของชาวเมารีก่อนที่เรือลำนั้นจะจางหายไปในอากาศในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ปรากฏการณ์นี้อธิบายได้ด้วยการเคลื่อนตัวของแมกมาใต้บาดาลที่ทำให้เกิดคลื่นนิ่งหรือเซสความแตกต่างของอุณหภูมิน้ำกับอากาศยังทำให้เกิดภาพลวงตาทางทัศนศาสตร์ที่เรียกว่าฟอร์ตามอร์กานาซึ่งหักเหแสงให้เรือธรรมดาดูขยายใหญ่ผิดสัดส่วนตำนานยังเล่าต่ออีกว่าความน่ากลัวนั้นทวีคูณขึ้นเมื่อชายหนุ่มชาวเมารีเก็บน้ำผึ้งป่าจากบนยอดเขาศักดิ์สิทธิ์มาแบ่งปันไกด์โซเฟียปฏิเสธที่จะกินเพราะรู้ว่าเป็นของต้องห้ามและภายหลังพบว่าทุกคนที่กินน้ำผึ้งต้องห้ามนั้นเสียชีวิตในคืนที่ภูเขาไฟระเบิดทั้งหมด
นอกจากนี้ไกด์โซเฟียยังสังเกตเห็นเปลวไฟและควันปะทุขึ้นจากปล่องไอน้ำฮวาตาโบโฮซึ่งต่อมานี่คือหลักฐานการสะสมตัวของก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เป็นพิษและติดไฟได้แต่น่าเสียดายที่ในเวลานั้นสัญญาณเตือนทางธรณีวิทยาแบบนี้ถูกมองข้ามไปหลังเที่ยงคืนของวันที่ 10 มิถุนายน ปี 1886 แผ่นดินไหวรุนแรงสั่นสะเทือนต่อเนื่องก่อนที่รอยแยกขนาดยักษ์ความยาวกว่า 17 กิโลเมตรจะฉีกตัวออกเหตุการณ์นี้นำไปสู่การระเบิดแบบฟรีอัตโตแมกเนติกหรือการระเบิดของไอน้ำเมื่อแมกมาปะทะกับน้ำใต้ทะเลสาบการระเบิดลักษณะนี้มีดัชนีความรุนแรงของการระเบิดของภูเขาไฟอยู่ที่ระดับ 5 ซึ่งมีความรุนแรงเทียบเท่ากับการปะทุของภูเขาไฟวิสูเวียสที่ทำลายล้างเมืองปอมเปอีพลังทำลายล้างมหาศาลส่งเท่าฐานพุ่งสูงถึง 10 กิโลเมตรเสียงคำรามจากการระเบิดดังกึกก้องไปไกลหลายร้อยกิโลเมตรจนผู้คนในเมืองโอ๊กแลนด์ตื่นตระหนกและคิดว่าเป็นเสียงปืนใหญ่จากการโจมตีของเรือรบรัสเซียจากบันทึกและหลักฐานประวัติศาสตร์มีเรื่องเล่าหลายเรื่องที่สอดคล้องกับช่วงเวลาดังกล่าวเช่นครอบครัวของชาวแฮสซาร์ดครูใหญ่ชาวเมารีต้องพบกับจุดจบเมื่อหินร้อนและโคลนถล่มทับหลังคาบ้านอเมเลียผู้เป็นภรรยาถูกคานทับแขนจนขยับไม่ได้และต้องทนดูโมนาลูกสาววัย4 ขวบเสียชีวิตในอ้อมกอดท่ามกลางโคลนร้อนอีนาแฮสซาร์ดลูกสาววัย16 ปีรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์และเกือบ50 ปีต่อมาในปี 1935อีนาซึ่งกลายเป็นศิลปินได้วาดภาพสีน้ำมันชื่อ Mount Tarawera in Eruption จากความทรงจำเพื่อทิ้งบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ให้บ้านเกิดแม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดในอดีตก็ตามอีกหนึ่งความตายที่เป็นปริศนาคือเอ็ดวินเบนบริดนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวอังกฤษวัย20 ปีที่พักอยู่ในโรงแรมของโจเซฟแมคเครบันทึกประวัติศาสตร์ระบุว่าเขาอาจมึนเมาสุราจนหนีไม่ทันแต่การวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ชี้ว่าเขาเป็นคนเคร่งศาสนาและไม่ดื่มแอลกอฮอล์เขาอาจได้รับพิษจากก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์จากการไปเยือนปล่องไอน้ำฮาวาตาโปโฮก่อนหน้านี้ทำให้มีอาการทางสมองและสูญเสียการทรงตัวจนถูกระเบียงโรงแรมถล่มทับเสียชีวิตและก่อนสิ้นใจเขาได้ทิ้งจดหมายฉบับสุดท้ายที่สะท้อนถึงความศรัทธาและความกลัวไว้ในกระเป๋าเดินทางปุโรหิตฮูโฮโตอาริกิรอดชีวิตจากการถูกฝังใต้โคลนนานถึง104 ชั่วโมงแต่การช่วยเหลือของแพทย์ชาวยุโรปที่ทำการตัดผมของเขาเพื่อสุขอนามัยได้ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดของชาวเมารีทำให้เขาตรอมใจและเสียชีวิตในเวลาต่อมาผลจากการระเบิดทำให้ทะเลสาบโรโตมหานาขยายขนาดขึ้น 5-10 เท่าและลึกขึ้นถึง 12 เท่ากลืนกินถ่านหินปูนให้จมดิ่งลงสู่ความมืดมิดโดยโลกเชื่อว่าสิ่งมหัศจรรย์นี้ถูกทำลายไปจนหมดสิ้นจนกระทั่งปี 2011 คณะวิจัยจาก GNS Science ร่วมกับสถาบันวิจัยทางน้ำและบรรยากาศแห่งชาตินิวซีแลนด์และสถาบันสมุทรศาสตร์อเมริกันได้เริ่มการสำรวจทีมวิจัยนำยานใต้น้ำอัตโนมัติหรือ Autonomous Underwater Vehicle ลงสำรวจก้นทะเลสาบการสแกนด้วยคลื่นโซน่าเผยให้เห็นโครงสร้างรูปขั้นบันไดใต้ตะกอนดินลึก 60 เมตรพวกเขาสรุปว่าระบบความร้อนใต้พิภพยังคงทำงานอยู่และถ่านหินปูนสีชมพูบางส่วนยังคงรอดพ้นจากการทำลายล้างโดยหลับไหลอยู่ใต้ก้นทะเลสาบการค้นพบนี้สร้างความตื่นเต้นไปทั่วโลกราวกับการค้นพบเรือไททานิกแห่งนิวซีแลนด์เรื่องราวหักมุมเมื่อนักวิจัยดร.ซานชาโนเดนค้นพบบันทึกและแผนที่การสำรวจในปี 1859 ของดร.เฟอร์ดินานด์ ฟอน โฮกสเตเตอร์ที่ถูกเก็บไว้ในสวิตเซอร์แลนด์และนักวิจัยเกรกส์บันได้นำบันทึกเหล่านี้มาใช้วิทยาการ Forensic Cartography เพื่อจำลองพิกัดทางภูมิศาสตร์ขึ้นมาใหม่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นท้าทายทฤษฎีเดิมอย่างสิ้นเชิงบันคำนวณพบว่ารอยแยกจากการระเบิดไม่ได้ผ่าตรงจุดที่เป็นที่ตั้งของถ่านหินปูนโครงสร้างเหล่านี้ไม่ได้อยู่ใต้น้ำแต่ถูกฝังอยู่ใต้ตะกอนโคลนลึก 10-15 เมตรบนแผ่นดินบริเวณชายฝั่งปัจจุบันของทะเลสาบข้อมูลนี้ยังเผยถึงถ่านหินปูนแห่งที่ 3 ที่ชื่อว่าเตอึงวาอาเตตุฮิหรือถ่านหินปูนสีดำซึ่งถูกละเลยและหลุดหายไปจากแผนที่ในศตวรรษที่ 20 การวิจัยสมัยใหม่ยืนยันว่าถ่านหินปูนสีดำนั้นตั้งอยู่บนบกเช่นกันแม้หน่วยงาน GNS Science จะโต้แย้งว่าเข็มทิศโบราณอาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากสนามแม่เหล็กภูเขาไฟแต่การถกเถียงนี้เปิดมุมมองใหม่ว่าเราอาจขุดค้นสิ่งมหัศจรรย์นี้ขึ้นมาได้ในอนาคต
หลังจากการระเบิดอัลเฟรด วอลบริกมักกุเทศชาวเมารีผู้นำทีมกู้ภัยเชื่อมาตลอดว่าถ่านหินปูนไม่ได้ถูกทำลายแต่ถูกดินโคลนฝังไว้เขาพยายามเรียกร้องให้รัฐบาลลดระดับน้ำในทะเลสาบลงเพื่อขุดค้นในการให้สัมภาษณ์ปี 1936 เขาได้ลากเส้นชี้จุดบนภาพถ่ายทางอากาศว่าถ่านหินปูนนั้นซ่อนอยู่ตรงไหนและในปี 2022 เมื่อนักวิจัยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงและแผนที่โบราณคำนวณพิกัดนั้นตรงกับจุดที่วอลบริกเคยชี้ไว้เมื่อหลาย10 ปีก่อนนี่คือบทพิสูจน์ว่าภูมิปัญญาพื้นถิ่นและการสังเกตของคนในพื้นที่มีความแม่นยำไม่แพ้เครื่องมือวิทยาศาสตร์สมัยใหม่การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติกำลังมอบความหวังครั้งใหม่มีรายงานในปี 2023 ว่าทานน้ำเริ่มไหลออกจากทะเลสาบโรโตมาฮาน่าเข้าสู่ทะเลสาบทาราวีราเป็นครั้งแรกในรอบ137 ปีสิ่งนี้อาจจะส่งผลให้ระดับน้ำลดลงถึง40 เมตรหากระดับน้ำลดลงตามที่คาดการไว้พื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วมมิดจะปรากฏขึ้นซึ่งจะเปิดโอกาสให้นักธรณีวิทยาเข้าไปทำการสำรวจชั้นดินและเจาะแกนกลางเพื่อค้นหาและยืนยันตำแหน่งของโครงสร้างซิลิก้าที่อาจหลงเหลืออยู่ได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น